พร้อมแล้วมาแล้วพร้อมแล้วเชิญครับเชิญแนะนำตัวครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเอมม่านาฬิกาฟารามค่ะอายุ8 ขวบแล้ววันนี้หนูก็จะมาร้องเพลงมาทอมมายค่ะ